ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับแอดบอยนะฮะแอดบอยก็จะมาสอนวิธีเซตมาโครเกม Point Blank นะฮะจะเป็นมาโครทั้งหมด3ปืนด้วยกันนะฮะไม่ใช่3ปืนสิคือ3ชนิดนะครับก็คือจะมีลูกซองนะครับแล้วก็สไนป์แล้วก็ปืนกลนะครับซึ่งปืนกลเนี่ยมันใช้กับหลายๆปืนได้นะฮะหรือว่ากับหลายๆเกมก็ได้นะครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยวแอดให้ดูวิธีโหลดไดเวอร์ก่อนนะครับก็มาถึงนะให้เข้าไปที่อินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์นะฮะก็พิมพ์ไปที่นี่นะครับ signalensport.com นะครับก็ให้มาในส่วนของซัพพอร์ตนี่นะครับแดงๆนี่นะเลื่อนลงมานะครับก็หารุ่นที่เราจะใช้นะฮะในคลิปนี้ก็จะเป็นรุ่นนี้นะฮะบาล็อกนะฮะ GM940 นะครับก็ให้จิ้มไปตรงเนี้ยไดเวอร์นะครับมันก็จะโหลดขึ้นมาตรงข้างล่างแบบนี้นะครับลองกดให้ดูเห็นไหมก็จะโหลดขึ้นมานะครับอันนี้แอดลองโหลดดูนะมันเลยขึ้นมาก่อนนะครับโอเคทีนี้เราโหลดมาแล้วใช่ไหมมันก็จะได้เป็นไฟล์อย่างนี้นะนี่นะครับเป็นรูปหนังสือเนี่ยในการที่เราจะต้องแตกไฟล์ออกมานะฮะเราต้องมีโปรแกรมวินลานะฮะหรือไม่ก็7zipนะครับก็ให้กดคลิกขวาที่มันนะฮะแล้วก็เลือก extract here หรือ 7zip ก็จะเป็นแยกไฟล์ที่นี่นะครับพอเรากดไปแล้วเนี่ยมันแตกไฟล์ออกมามันก็จะได้เป็นตัว setup ตัวนี้นะครับเนี่ยตัวเนี้ยเราก็กดลงไปเลยนะลงไปตามขั้นตอนของมันนะฮะอันนี้แอดลงไปแล้วนะครับก็แอดข้ามตรงนี้ไปแล้วกันพอลงมาเสร็จนะครับมันจะได้ไอคอนแบบนี้มานะเขียนว่า Signal GM940 นี่นะครับหรือถ้าแล้วเราก็กดเปิดครับกดเปิดทีนึงถ้ามันไม่ขึ้นอย่างนี้นะก็ให้มาดูตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะมีไอคอนขึ้นมาเป็นสีแดงนะฮะแดงดำอย่างนี้นะครับก็กดดับเบิลคลิกไปได้นะครับมันก็จะเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับก็เดี๋ยวจะมีมาถามว่ากดเปิดแล้วมันไม่ขึ้นอะไรอย่างนี้นะมันอาจจะขึ้นนะครับแต่ว่ามันอยู่ตรงนี้ก็มากดซ้ำอีกทีหนึ่งนะฮะโอเคทีนี้เราก็เปิดหน้าโปรแกรมขึ้นมานะก็จะเป็นเนี่ย GM940 ตัวนี้ทีนี้อย่างที่แอดบอกไปนะฮะแอดจะใช้มาโครทั้งหมด3สูตรด้วยกันนะครับก็จะลงทั้งหมด3โหมดเลยนะคือเมาส์ตัวนี้สามารถสลับโหมดได้นะครับสลับโหมดได้ก็คือเวลาเราเล่นเนี่ยเราไม่ต้องพับจอมาเปลี่ยนมาโครนะครับสามารถเปลี่ยนในขณะที่เล่นได้เลยนะแอดก็จะเอาลงไว้ทั้ง3โหมดเลยนะก็จะได้ดูนะในรุ่นอื่นๆแอดไม่เคยทำคลิปแบบอันนี้นะฮะก็อันดับแรกนะครับให้มาที่ตรง Report Rate นะครับปรับให้เป็น 1,000 นะครับ1,000 เนี่ยฮะเห็นมันติ๊กอยู่ในโหมดที่1ใช่ไหมครับตรงนี้ก็มาโหมดที่2ครับนี่ปรับเป็น 1,000 อยู่แล้วนะฮะโหมดที่2ส่วนโหมดที่3ครับเป็น500ก็ปรับให้เป็น 1,000 ก็คือ 1,000 ทั้งหมด3โหมดเลยนะครับทีนี้ก็ให้ย้อนกลับไปที่โหมดที่1ครับแล้วก็ในมาโครแรกเนี่ยที่จะเอาลงโหมด1ก็คือจะเป็นมาโครปืนกลนะฮะพวกอาร์คอะไรพวกนี้นะครับคือมันใช้ด้วยกันได้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของไฟล์คีย์นะครับแอดก็จะเอาคลิกซ้ายเนี่ยก่อนอื่นต้องเปลี่ยนคลิกซ้ายไปไว้ที่ปุ่มอื่นนะฮะไปไว้ที่หมายเลข5นะฮะตรงนี้นะครับหมายเลข5ตรงนี้นะแล้วก็ไปที่เลข1ครับเลือกไปที่ไฟล์คีย์นะครับอันนี้เป็นอาร์คนะครับเป็นมาโครปืนกลนะแล้วเลือกเป็นเลฟนะครับตรงเนี้ยเลือกเป็นเลฟนะครับสปีด5ครับไทม์ตรงนี้เปลี่ยนเป็น0ครับโอเคไปมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะฮะจะสังเกตว่าปุ่ม8นี่มันก็ถูกเซตเป็นไฟล์คีย์แล้วเหมือนกันนะคือจริงๆแล้วแต่นะเราจะฟิกยังไงก็ได้อันนี้คือมันเป็น default จากโรงงานนะอันนี้เรามาไว้ที่เลข1เพื่อให้ถนัดในการกดนะครับซึ่งถ้าใช้มาโครนี้นะฮะแอดบอกก่อนเวลาจะปาระเบิดอะไรพวกนี้นะครับคือเวลาปาระเบิดเราต้องกดค้างไว้ใช่ไหมกด4นะฮะแล้วก็คลิกค้างไว้แล้วเราพอถึงจังหวะปาเราค่อยปาใช่ไหมครับให้เรากดหมายเลข5แทนนะครับเพราะหมายเลข5นี่จะเท่ากับเป็นคลิกธรรมดานะฮะแต่อันนี้จะกลายเป็นเหมือนคลิกรัวๆนะถ้ากดปาระเบิดเพิ่มมันปาเลยนะครับอันนี้ก็จะในโหมดที่1ก็จะเป็นมาโครยิงแล้วนะครับมาโครยิงของไฟล์คีย์ก็คือจะแทบจะใช้ได้ทั้งคิดทั้งอาร์คก็พวกปืนหลายๆปืนนะรวมถึงหลายๆเกมด้วยนะก็เซตแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับทีนี้ไปในโหมดที่2ครับ
โหมดที่2เนี่ยแอดปรับ DPI นิดนึงนะนะครับโหมดที่2ก็จะเป็นช็อตกันนะฮะก็ช็อตกันวิธีเซตนะฮะเราต้องไปเซตสูตรนะครับก็ให้มาที่อันนี้ฮะ Advanced อันนี้นะครับ Advanced อันนี้นะอันนี้ก็เป็น Advanced แต่อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับไฟนะครับให้มาที่อันนี้นะครับก็จะเจอนี่นะหน้ามาโครลิสแบบนี้นะว่างเปล่านะยังไม่ได้ใส่อะไรก็กดนิ้วครับแล้วก็พิมพ์ชื่อไปครับพิมพ์ชื่ออะไรก็ได้แอดก็พิมพ์ SG นะฮะกดโอเคนะครับเสร็จแล้วก็ให้มาที่นี่ครับ Insert Event นะครับแล้วก็กดสามเหลี่ยมเล็กๆไปทีนึงเลือกไปที่ Left Button นะมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็กด Start ครับไม่ใช่ฮะโทษที กดไปที่ Start ก่อนนะฮะแล้วพิมพ์31นะครับนี้ขออภัยด้วยนะแล้วก็กด Stop นะครับแบบนี้3 กับ 1นี่ใช้ตัวเลขฝั่งซ้ายมือนะครับเวลาสับมีดสับปืนนะครับพอได้อย่างนี้แล้วนะฮะให้คลิกไปที่3ตัวบนสุดนะครับแล้วก็ไปที่ Insert Event นะครับกดสามเหลี่ยมเล็กๆนะฮะเหมือนเมื่อกี้แล้วก็เลือกไปที่ Left Button นะครับมันจะขึ้นไปอยู่ข้างบนแบบนี้นะครับเห็นไหมดูดีนะฮะเสร็จแล้วก็ให้เรามากดที่กดออกไปครับกดออกไปกดให้สีแดงเมื่อกี้ไอ้แถบแดงมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็กดออกไปนะฮะแล้วก็ไปเลือก Insert Event อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เลือกไปที่ Left Button อีกทีหนึ่งเนี่ยเห็นไหมมันก็จะขึ้นมาต่ออย่างนี้นะครับทีนี้ให้เราลบนะครับลบตัวนี้ออกเนี่ยกดคลิกไปให้มันเป็นแถบสีแดงนะกด delete ไปครับแล้วก็มันจะขึ้นแถบสีแดงตรง50 ms ตรงนี้ใช่ไหมครับเราก็มาใส่ให้มันเป็น450ครับอย่างนี้นะฮะคือดีเลย์ตรงนี้อธิบายนิดนึงนะว่ามันแล้วแต่เครื่องนะครับเครื่องของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันนะแล้วแต่สเปคนะครับตรงนี้อาจจะเปลี่ยนเป็น455หรือใครเครื่องแรงๆหน่อยก็อาจจะเหลือ445นะฮะหรือ440ก็ได้นะครับถ้าเครื่องไม่ค่อยดีนะเครื่องไม่ค่อยแรงก็นะอย่างที่บอกนะ455 460 465 470ปรับขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะคือตรงนี้ยิ่งน้อยจะยิ่งเร็วนะครับยิ่งเยอะจะยิ่งช้านะฮะประมาณนี้นะครับทีนี้เราก็มาเปลี่ยนพวกดีเลย์ตรงนี้นะครับให้เป็น16นะครับด้วยการกดคลิกไปนะแล้วคลิกขวานะฮะเลือก modify กดไปครับ16นะครับนี่ modify นะครับ16กดไปก่อนเลยนะใส่ให้มันเป็น16ไปก่อนครับทั้งหมดนะครับนี่นะฮะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับทีนี้ให้เราลบดีเลย์ออกครับให้ลบดีเลย์ตัวนี้นะครับ3ขึ้นกับ1ลงนะฮะที่มันอยู่ระหว่างกันนะครับกด delete ทิ้งไปฮะคลิกขวานะฮะแล้วก็ delete นะครับแบบนี้โอเคเท่านี้ก็จะได้สูตรมาโครลูกศรแล้วนะครับแล้วก็เลือกไปที่ตัวนี้นะครับเป็นฟังก์ชันของการกดค้างนะครับเวลาเล่นนะครับถ้าอันนี้จะเป็นแบบยิงทีละนัดนะฮะ1คลิกก็คือ1นัดนะครับต้องจับจังหวะในการยิงนะครับอันนี้สำหรับเครื่องช้าก็ให้ใช้อันนี้ก็ได้นะฮะส่วนอันนี้จะเป็นแบบกดค้างนะครับก็กดเซฟไปครับเท่านี้ก็ได้มาโครลูกศรเรียบร้อยแล้วนะฮะทีนี้ไปเอาลงปุ่มครับมาในโหมดที่2ใช่ไหมแล้วก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องเปลี่ยนปุ่มอื่นให้เป็นเลฟคลิกก่อนนะก็เหมือนของอาร์คเมื่อกี้นะฮะก็คือเลข5นั่นเองนะฮะเปลี่ยนเป็นเลฟบัตทอนนะครับแล้วก็กลับไปที่เลข1นะฮะเลื่อนลงมาที่มาโครนะครับมันจะมีเขียนอยู่ว่า SG นะฮะก็กดโอเคไปนะครับกดโอเคไปแล้วก็ทีนี้ก็ไปในโหมดที่3นะครับโหมดที่3อย่างนี้นะฮะแล้วก็ไปที่หน้า Advanced นะครับเป็นสูตรนี้จะเป็นสูตรมาโครสไนนะครับเราก็พิมพ์ชื่ออะไรก็ได้นะครับที่ต้องการไปจะพิมพ์อย่างนี้นะฮะแล้วก็กดนี่ครับ
สตาร์ทก่อนแล้วก็พิมพ์3กับ1นะครับเหมือนลูกซองเมื่อกี้นี้นะครับแล้วกดสต็อปไปทีนี้ตรงนี้เนี่ยให้เราคลิกที่ตัว3ข้างบนนะครับบนสุดนะแล้วก็เลือกนี่ครับเลฟบัตทอนแล้วก็คลิกไปที่เลฟบนสุดอีกครับเลือกไปเป็นไลท์บัตทอนนะฮะแบบนี้แล้วก็กดคลิกให้สีแดงหายไปนะฮะอย่างนี้เสร็จแล้วให้เราลบนะครับลบดีเลย์ระหว่างตัวเนี่ยฮะคีย์นะครับก็จะมีตัวที่ต้องลบก็คือจะเป็น3ขึ้นกับ1ลงนะครับนี่นะลบทิ้งไปแบบนี้มันจะเป็นสูตรแบบนี้นะครับทีนี้ก็เปลี่ยนดีเลย์ครับเปลี่ยนดีเลย์เป็น16หมดเลยนะฮะ16หมดเลยแบบนี้แล้วกดเซฟไปครับตอนนี้ก็ได้มาโฆษณาแล้วนะครับทีนี้เราก็จะเอาไปลงปุ่มกันครับเราอยู่ในโหมดที่3ใช่ไหมครับก็เหมือนเดิมครับเปลี่ยนปุ่ม5นะฮะปุ่ม5ของเดิมของโหมด3เนี่ยมันจะเป็น next นะครับก็เปลี่ยนให้มันเป็น left button นะครับแล้วก็ไปที่เลข1นะเลือกไปที่มาโครเลือกสไนด์นะครับทีนี้เรามาดูครับ3โหมดเห็นไหมให้สังเกตที่หมายเลข1นะครับโหมดที่1ก็เป็นไฟล์คีย์นะครับเห็นไหมโหมดที่2ก็เป็น SG นะฮะโหมดที่3ก็จะเป็นสไนด์นะฮะซึ่งเวลาเราคลิกปกตินะครับให้เราคลิกที่หมายเลข5นะฮะเวลาเราคลิกเข้าเกมหรือว่าอย่างในเกมถ้าปาระเบิดอะไรพวกนี้นะครับมันจะเป็นคลิกปกติสามารถคลิกค้างคลิกอะไรไว้ได้นะครับเดี๋ยวทีนี้เราลองไปดูในเกมกันอย่าลืมนะครับหลังจากเซตเสร็จแล้วเนี่ยทั้ง3โหมดนะฮะกดแอปพลายด้วยนะครับกดซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อความมั่นใจนะฮะทีนี้เราก็ไปดูในเกมครับทีนี้เราก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับแอดให้ดูเรื่องการใช้มาโครลูกซองนะเราจะต้องมีไอเทมนี่นะฮะที่เป็นไอเทมสับไวนะครับอันนี้นะครับต้องมีนะฮะถ้าไม่มีใช้มาโครลูกซองไม่ได้นะครับส่วนการปรับตั้งค่าเอฟเฟกต์หรือวิดีโอต่างๆนะฮะตอนนี้แอดใช้เป็นWindows Mode อยู่นะครับก็แอดใช้จอ 14 Hz นะครับส่วนการปรับแต่งเพิ่มเติมก็ตามนี้เลยนะฮะก็ปิดต่ำมากคือทั้งหมดนะฮะอยู่แบบเป็นปิดแล้วก็ต่ำทั้งหมดนะครับเท่าที่จะต่ำได้นะครับส่วนเอฟเฟกต์พื้นที่เนี่ยเปิดไว้ก็ได้ครับหรือจะปิดก็ได้ถ้าปิดก็ช่วยเพิ่มความลื่นขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าเอฟเฟกต์นี้คือรอยกระสุนนั่นเองนะฮะจะเปิดก็ได้แต่ว่าอันนี้แอดต้องเปิดนะเดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่เห็นรอยกระสุนนะฮะก็จะเปิดไว้นะครับก็กดยอมรับไปฮะเดี๋ยวเราไปลองสร้างห้องจิงบอทกันดูครับนี่นะครับเดี๋ยวแอดให้ดูนะว่าในแต่ละโหมดมันเป็นยังไงนะอันนี้คือเราจะใช้มาโครอาร์คใช่ไหมฮะเราก็ปรับนี่ก่อนนะฮะโหมดที่1ก็คือสีน้ำเงินนะฮะจะให้ลองสังเกตดูตรงโลโก้นะครับตรงนี้นะโหมดที่1ก็จะเป็นสีน้ำเงินมันจะกระพริบทีเดียวครับอันนี้เห็นไหมนี่คือโหมดที่1นะฮะเดี๋ยวลองยิงดูนี่คือมาโครอาร์คนะครับเดี๋ยวแอดยิงให้ดูก่อนดีกว่าว่าระหว่างธรรมดากับมาโครต่างกันยังไงนะครับตายไปครับตรงนี้ดูนะครับยิงธรรมดานะมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมจะเห็นว่ายิงธรรมดาครับปืนมันจะเด้งขึ้นแล้วก็สายเข้าไปข้างบนแบบนี้นะฮะอันนี้แอดไม่ได้ใส่ฉายาลั่นนะครับนี่คือยิงธรรมดานะฮะเอาอีกทีหนึ่งยิงธรรมดาให้ดูแบบซูมนะครับเมื่อกี้แบบไม่ซูมใช่ไหมอันนี้คือซูมนะครับนี่ยิงธรรมดานะยิงธรรมดาก็คือตรงนี้นะเนี่ยอย่างกดปาระเบิดนะฮะกดคลิกอย่างเงี้ยโอ้โทษทีฮะ
เนี่ยกดคลิกค้างไว้อย่างเงี้ยครับคลิกตรงเนี้ยนะตัวเนี้ยข้างๆนะครับเราก็ปาได้นะเห็นไหมแต่ถ้าเรากดตรงนี้มันปาไม่ได้นะทีนี้เดี๋ยวจะยิงแบบมาโครให้ดูครับเอาแบบไม่ซูมก่อนแล้วกันนะให้สังเกตการเด้งของปืนนะฮะมันจะเด้งขึ้นเป็นแนวตรงแล้วไปหยุดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับถ้าเรายิงถนัดนะฮะก็ให้เรายิงแบบนี้ก็คือกดปืนลงนั่นเองนะครับมันก็จะแม่นเลยอยู่กับจุดเลยเห็นไหมฮะแบบนี้เลยนะครับจะไม่เด้งสายไปสายมาเหมือนที่ไม่ได้ใช้มาโครนะมันก็จะได้เปรียบนะแบบนี้ยิงบอทดูไม่ได้เล่นนานนะครับไก่ไปเยอะเลยนะฮะก็กดค้างได้เลยนะกดค้างได้เลยเนี่ยนะกดค้างได้เลยก็มาโครมันก็เหมาะสำหรับเวลาเรายิงดักนะฮะยิงดักในระยะกลางหรือระยะไกลนะฮะก็ถ้าใครเครื่องลื่นๆเนี่ยมันก็จะเห็นไหมฮะไม่มีกระตุกเลยนะครับถ้าใครเครื่องแบบว่าสเปคไม่ค่อยดีนะครับมันก็จะมีกระตุกหรืออาจจะช้าเลยนะครับอันนี้คือเป็นมาโครอาร์คนะครับต่อไปนะฮะเราไม่ต้องพับหน้าจอออกไปเพื่อไปเปลี่ยนมาโครนะครับก็สมมุติว่าอารมณ์อยากจะเล่นลูกซองเปลี่ยนปืนดีกว่าเปลี่ยนปืนเป็นลูกซองนะฮะแบบนี้เราก็กดสลับโหมดนะฮะตรงนี้สังเกตดูครับโหมดที่2ก็จะเป็นสีแดงนะฮะสีแดงจะกระพริบ2ทีนะฮะให้ดูใหม่นี้โหมดที่2นะฮะดูโหมดที่1สีเงินกระพริบทีเดียวนะแล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นไฟที่เราเซตไว้นะครับโหมดที่2จะเป็นสีแดงกระพริบ2ทีนะครับวิธีดูคือแบบนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวแอดให้บอทยิงตายนิดหนึ่งยิงหน่อยครับโอ้โหดูบอทมันอย่างเงี้ยนะฮะทีนี้ก็เป็นมาโครลูกซองนะครับก็เดี๋ยวแอดยิงให้ดูนี่นะกดค้างนะครับเห็นไหม12 นัดออกทุกนัดนะครับไม่มีติดมีขัดนะฮะสเปคนี้โอเคถ้าใครที่ยิงออกบ้างไม่ออกบ้างนั้นเป็นเพราะเครื่องนะครับเครื่องคุณอาจจะไม่ลื่นพอนะครับก็ลองดูนะฮะลูกซองก็ประมาณนี้นะครับกดค้างได้เลยนะกดค้างไว้เลยนะครับต่อไปนะครับเป็นมาโครสไนด์เหมือนแอดจะยังไม่ได้เปิดสไนด์เลยเดี๋ยวแอดเปิดสไนด์ก่อนนะครับทีนี้แอดก็ไปเปลี่ยนสไนด์มาแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนโหมดให้ดูนะครับว่าเราจะมาใช้โหมดสไนด์เนี่ยโหมดที่3นะครับถ้าเรากดตรงเนี้ยเนี่ยตัว M นะฮะเนี่ยโหมดที่1เป็นสีน้ำเงินใช่ไหมครับโหมดที่2สีแดงกระพริบ2ทีโหมดที่3สีเขียวกระพริบ3ทีนะครับนี่คือโหมดที่3นะครับเราไม่ต้องออกไปเปลี่ยนในโปรแกรมแต่อย่างใดนะเราก็เล่นต่อไปเลยนะครับอารมณ์อยากเล่นสไนด์เล่นลูกซองอะไรก็เปลี่ยนได้ตรงนี้เลยนะปุ่มเดียวนะครับเดี๋ยวดูนะฮะมาโครสไนด์อันนี้ก็คือมันจะยิงแบบเหมือนควิกซูมนะถ้าใครชินก็คือกดวิ่งเดินยิงเลยครับเหมือนใช้ความรู้สึกว่ามันเป็นกลางจอนะครับแบบนี้เห็นไหมแอดยิงไม่โดนนะ
นี่แอดใส่กระสุนแม่นนะฮะมันเลยไม่ตายนะฮะ Chain killer. Chain killer. Chain killer. เนี่ยนะฮะ Chain killer. Chain killer. Chain killer. เนี่ย Chain กด killer. กด1คลิกก็คือ1นัดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพอโฆษณานะแอดยิงไม่ค่อยโดนนะไม่ได้เล่นนานนะครับเนี่ยนะไหมครับนี่ก็ใครที่มีปัญหาตรงไหนสงสัยอะไรยังไงก็สอบถามเข้ามาได้ใน Facebook นะครับแอดก็ขอให้คำแนะนำอยู่นะครับก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็สวัสดีลาไปก่อนนะครับโอเคครับ